ยอดขายของเราเนี่ยโตขึ้นถึงประมาณ 20% เลยค่ะหลังจากวัดผล3 เดือนไปนะคะประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็ด้วยตัวของบริษัทเราเองเนี่ยดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะหลักๆผ้าขาวม้าเนี่ยเราก็จะขายได้ดีในช่วงเทศกาลนะคะอย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยขายจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะมีเท่าไหร่คือขายหมดเลยเรามีความหลากหลายของผ้าขาวม้ามีสีและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีและที่สำคัญเลยนะคะเรามีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานในราคาและคุณภาพของโรงงานเลยค่ะผ้าขาวม้า1 ผืนเอาไปทำอะไรได้บ้างผ้าสารพัดประโยชน์จริงๆเลยครับแต่ไม่ใช่แค่นี้นะครับเพราะที่นี่เนี่ยยังนำเอาผ้าขาวม้านำไปทำเป็นของใช้อื่นๆอีกเพียบเลยครับทอซับเทรดดิ้งผู้ผลิตและจำหน่ายผ้าขาวม้าค่ะสวัสดีครับพี่แคร์เมื่อกี้ผมได้ไปลองใช้ผ้าขาวม้าแล้วพี่โหมันใช้งานได้หลายแบบอเนกประสงค์มากๆเลยพี่ใช่ค่ะผ้าขาวม้าเนี่ยถือเป็นผ้าอเนกประสงค์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกหัวคาดเอวหรือใช้แจกงานต่างๆหรือไม่ก็ตัดเย็บเสื้อผ้าได้ด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวนี้คือผมเห็นว่าหลายๆร้านเขาเอาไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นโอ้โหสวยมากใช่ค่ะแต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์แบบผ้าแตกต่างกันไปเลยค่ะเพราะว่าแล้วก็คงความเป็นไทยด้วยค่ะผ้าขาวม้าครับแต่ละภาคแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดมันมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างครับผ้าขาวม้าแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคนะคะอย่างราชบุรีเองเนี่ยผ้าขาวม้าดั้งเดิมของเราเนี่ยจะเป็นลายตารางใหญ่นะคะแล้วก็เป็นคือแบบนี้เลยใช่ค่ะเป็นลายแบบนี้เลยแล้วก็เป็น2 สีถ้าดั้งเดิมเลยนะคะจะเป็น2 สีทูโทนค่ะที่ผมเห็นอยู่มันมีหลายสีใช่ค่ะหลายสีเนี่ยเรามาปรับให้มันร่วมสมัยมากขึ้นตามความต้องการของตลาดนะคะใช่ค่ะแล้วจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆล่ะครับภาคอื่นๆเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่เป็นผ้าของเขาเนื้อผ้าก็จะต่างกันสีก็จะอีกแบบนึงแล้วก็อรรถประโยชน์การใช้ก็จะเป็นในส่วนของประเพณีหรือวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นค่ะจริงๆแล้วผมว่าเป็นคนใต้ผมเคยเห็นแบบไม่มีลายอันนี้มันก็เป็นผ้าขาวม้าเหมือนกันเป็นค่ะเขาก็จะเรียกว่าเป็นผ้าขาวม้าแดงค่ะใช่เขาก็จะไปใช้ในประเพณีที่ทราบคือเขาเหมือนจะเอาไปใช้ในประเพณีต่างๆมันต่างยังไงบ้างครับผ้าแต่ละชนิดค่ะผ้าแต่ละชนิดก็อย่างโรงงานของเรานะคะเราก็จะมีผ้าประมาณ10 ชนิดค่ะอย่างยกตัวอย่างผ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยค่ะขออนุญาตจับได้ไหมครับได้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อฝ้ายแท้ค่ะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวขายดีนะคะแล้วก็ตัวดั้งเดิมอีกตัวหนึ่งของเราเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นผ้าขาวม้าตรารถไฟค่ะตัวนี้ก็จะมีกรรมวิธีการลงแป้งซึ่งเป็นความดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาเลยค่ะก็จะมีเนื้อผ้าแล้วก็ผิวสัมผัสอีกแบบหนึ่งค่ะแล้วทอซับเทรดดิ้งจุดเริ่มต้นคืออะไรครับมาจากไหนครับค่ะจุดเริ่มต้นของเรานะคะเกิดจากการต่อยอดธุรกิจของทางโรงงานคุณพ่อนะคะซึ่งดำเนินธุรกิจเนี่ยตั้งแต่ปี 2523 โดยมีเครื่องจักรทอผ้าไม่กี่เครื่องนะคะแล้วก็ขยายด้วยมาจนเพิ่มมากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดนะคะก็คือเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านผ้าขาวม้าเนี่ยมายาวนานกว่า 40 ปีเลยค่ะแล้วพี่เนี่ยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะครับของเราจะเป็นรุ่นที่3ค่ะจะมีอากงแล้วก็คุณพ่อแล้วก็มาเป็นรุ่นลูกค่ะในส่วนของทอซับเองนะคะ1เราจะมีจัดจำหน่ายผ้าขาวม้าจำหน่ายทั้งปลีกแล้วก็ส่งค่ะ2แล้วก็จะทำในส่วนของรับทอผ้าขาวม้าทุกชนิดลูกค้ามีลายหรือมีแบบมาเราก็สามารถทำให้ได้หรือไม่ก็จะเป็นลายเฉพาะขององค์กรหรือหน่วยงานนั้นๆซึ่งปัจจุบันเราก็ยังทำอยู่ค่ะแล้วก็3เราก็จะมีในส่วนของลวดลายแล้วก็การออกแบบลายที่นำทันสมัยร่วมสมัยค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนี่คือจุดเด่นของเราที่แตกต่างจากที่อื่นใช่ค่ะเราสามารถมีความยืดหยุ่นให้ลูกค้าค่ะสำหรับคนที่
อยากเริ่มต้นธุรกิจ แต่ไม่ต้องการจำนวนเยอะมากๆ ก็สามารถมาคุยหรือว่าปรึกษาเราได้เลยค่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นถ้าใครอยากจะผลิตผ้าขาวม้าในรูปแบบไหน ใช่ค่ะในของ กี่ องค์ก พื้น ร ก็คือมาตกลงได้หมด ได้ค่ะ สีสั่งได้ สั่งได้ ลาย ค่ะ สั่งได้ สั่งได้ค่ะ โอ้โหแล้วเนี่ยสวยมากทุกผืนเลยพี่ ค่ะ ขอถามนิดนึงได้ไหมคือผมสงสัยมากเนี่ยที่ผมเห็นอยู่ คือมันมีแบบลายตรงกลางแล้วคือทำไมมันลายมันไม่เหมือนกัน อันนี้ เขาเรียกว่าอะไร จะเป็นเอกลักษณ์ของผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้าคือจะมีตัวลายตรงกลาง แล้วก็ตัวเนี้ยจะเรียกว่าเป็นเชิงค่ะ ผ้าขาวม้ามี มี เชิงด้วยครับพี่ ใช่ ผม ค่ะ คิดว่าผมมีเชิงคนเดียว เป็นผ้าขาวม้าก็คือเชิงค่ะผ้าขาวม้ามี2เชิงด้วยนะ ครั คะ บ คือจะมีหัวแล้วก็ท้ายค่ะ โอ้โหไม่ธรรมดา ใช่ค่ะ อย่างนี้ผมอยากรู้แล้วครับพี่ผ้าขาวม้าหนึ่งผืนเนี่ยเขาต้องทำอะไรยังไงบ้าง ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมผ้าขาวม้าว่ากว่าจะเป็นผ้าขาวม้า1ผืนเนี่ยผลิตกันยังไงนะคะ เราไปดูขั้นตอนการผลิตกันดีกว่า โอ้เดี๋ยวพาผมไปดูได้ไหมครับ ได้เลยค่ะ ไปเลยครับ โอ้ครับพี่แคร์ครับผมเห็นเครื่องจักรที่นี่เยอะมากเลยนี่มีกี่เครื่องครับ ค่ะที่จะเครื่องจักรที่นี่ก็จะมีประมาณตอนนี้200เครื่องค่ะ แต่ว่า อืม ทำงานจริงก็อยู่ที่ประมาณ80-90% ค่ะ แล้วกว่าจะเป็นผ้าขาวม้าหนึ่งผืนเนี่ย ค่ะ มีขั้นตอนเป็นยังไงครับ กว่าจะมาเป็นผ้าขาวม้า1ผืนนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องดูลวดลายต้องออกแบบลายผ้าก่อนนะคะ ว่าจะเอาลายแบบไหนสีอะไรใช้จำนวนกี่สีนะคะ แล้วก็มีลวดลายยังไงนะคะ แล้วก็เราจะเข้าเครื่องสืบผ้า อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเลย ใช่ค่ะขั้นตอนแรกเราต้องเข้าเครื่องสืบผ้าก่อน เพื่อที่จะวางลายตามแบบที่ลูกค้าออกแบบมานะ ครั คะ บ ว่ามีสีอะไรบ้างก็คือปักตามหลอดที่ตามลายที่เราออกแบบมา ครับ แล้วก็หลังจากสืบผ้าเสร็จเนี่ยเราก็จะเข้าเครื่องร้อยตะกอค่ะ อ๋อ ร้อยตะกอเนี่ยคือเป็นการเอาเส้นเอาได้เนะคะเนี่ยมานั่งร้อยเข้าตัวตะกอตัวนี้นะคะ ก็จะมีแผนกที่เป็นเฉพาะที่เราจะใช้ร้อยตะกอค่ะ ครับ ซึ่งจะต้องใช้เทคนิคและความชำนาญมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นมืออาชีพถึงจะ ใช่ ท ค่ะ ำตรงนี้ได้ ใช่ค่ะคือก็ต้องฝึกฝนค่ะถึงจะ ครั ทำ บ ได้ แล้วก็หลังจากร้อยตะกอเสร็จก็จะเอามาเข้าเครื่องนะ ครั คะ บ เอามาเข้าเครื่องเสร็จปุ๊บก็ช่างก็จะจูงเส้นได้เนี่ยค่ะผ่านตะกอ แล้วก็ ครับ ถึงจะเริ่มทอได้ค่ะ แล้วที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยพี่ผมสงสัยมากเลย อ๋อ เอาไว้ทำ ตัว อะไร ตัว ครับ ได้นี้ใช่ไหมคะตัวได้นี้จะเป็นเขาเรียกว่าเส้นได้พุ่งค่ะ ทำยังไงครับเส้น ก็ ได้ คือ พุ่ง เวลาเส้นได้พุ่งเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเวลาสืบเครื่องตัวเนี้ยค่ะ ครับ มันจะเป็นสืบจากได้ยืน อ๋ออั อันนี้จะเป็นได้ยืน แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นได้พุ่งผ้าขาวม้าเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะของการทอเนี่ยจะเป็นขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง ครับ เป็นลายขัดค่ะ อืม ใช่เป็นลายขัดปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวได้พุ่งก็คือจะพุ่งตามสีแล้วก็ลายที่เราออกแบบไว้ค่ะ ถ้าตัดผ้าไปยุคโบราณก็จะมีแม่ ใช่ สอน แม่ ผม แบบ เข้าใจถูกไหม เกาะกี่กระตุกประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ คือเราไม่ได้ใช้คนแบบสอนอย่าง ที่ นี้ นี่ แล้ว เป็นการคุมเครื่องโดย ครับ ใช้คนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเครื่องมันจะรันอัตโนมัติ ก็ต้องใช้คนคุมเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยมันก็อาจจะมีในส่วนของดีเฟกต์นะคะ ครับ แบบเส้นได้ขาดหรือติดกันหรือพันกันหรือได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีคนคุมอยู่ ใช่ยังต้องมีคนคุม ประจำ ค่ แต่ละเครื่องเลยไหมครับ ใช่ค่ะ1คนเนี่ยของโรงงานเราเนี่ยก็คือประมาณ8เครื่องเขาคุมต่อ8เครื่องค่ะ เพราะว่าเราสามารถปล่อยให้เครื่องเนี่ยรันไปได้เองเลย ถ้า ครับ สมมุติมีปัญหาอะไรเนี่ยเครื่องมันก็จะหยุดอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ แล้วเวลาเครื่องหยุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาในเรื่องของอะไรพี่ หลักๆที่เครื่องหยุดก็คือ1เส้นได้หมด2ก็คือเหมือนได้ขาดค่ะเขาก็ต้อง ขาด ติดต่อ ปุ๊บ ได้ หยุดปั๊บ ขาดปุ๊บมันก็จะตัดอัตโนมัติค่ะใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากทอผ้าออกมาเป็นผืนเสร็จใช่ไหม ครั คะ บ เราก็เข้าสู่ขั้นตอน QC ก็คือการสาวผ้าออกมาจากม้วนนะคะ แล้วก็เล็มเส้นได้ตรงขอบออก แล้วก็พับเพื่อส่งลูกค้าต่อไปค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ใช่ค่ะ ของลูก เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่มีที่ปรึกษาหรือมีตัวช่วยอะไรไหมครับ ค่ะในส่วนของตัวช่วยนะคะเราก็มีปีที่แล้วค่ะเราก็ได้เข้าร่วมโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะชื่อว่าโครงการ Make it easy ค่ะ ครับ ก็คือจะทำในส่วนของการนำข้อมูลของลูกค้าค่ะการเก็บข้อมูล Data ของลูกค้าเพื่อมาวิเคราะห์ให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็มี Data เพื่อไปต่อยอดค่ะ ค่ะในส่วนของนอกจากนั้นเนี่ยโครงการนี้ยังมีอาจารย์เข้ามาช่วยดูในเรื่องของการตลาดทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ซึ่งทำให้ยอดขายของเราเนี่ยโตขึ้นถึงประมาณ 20% เลยค่ะหลังจากวัดผล 3 เดือนไปนะคะ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ด้วยตัวของบริษัทเราเองเนี่ยก็ได้รับเป็น case study เป็น success case ด้วยค่ะ ก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ แสดงว่าทางเราได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ก็ดีขึ้นเลยค่ะเหมือนกับว่ายอดขายเนี่ยมันโตขึ้นอย่างเห็นเลยค่ะ แล้วอย่างนี้ลูกค้าแบบพอใจขนาดไหนครับพี่ ลูกค้าเข้ามาก็เราสามารถตอบสนองลูกค้าได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ รู้ว่าเขาต้องการอะไรเราต้องตอบสนองยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คือ Data พวกนี้สามารถทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นจริงๆค่ะ พี่แคร์ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยตลาดของผ้าขาวม้าเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าตลาดของผ้าขาวม้านะคะก็ขออนุญาตแบ่งออกเป็น2แบบเนาะตลาดจะเป็นตลาดขายปลีกกับ ครับ ตลาดขายส่งค่ะขายส่งเนี่ยเราจะขายเป็นยกกระสอบหรือยกแพ็คค่ะ อ๋อ ก็คือจะขายให้กับตัวกลางคนที่มารับ ครับ ซื้อจากโรงงานโดยตรงนะคะ แล้วก็ไปขายต่ออีกทีนึงส่วนการขายปลีกเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะมีช่องทางในการจำหน่ายเป็นช่องทางออนไลน์ แล้วก็ลูกค้า walk in เข้ามาที่โรงงานเลยค่ะ ก็คือติดต่อมาหาพี่ได้ ใช่ โดยตรง ค่ะติดต่อหาได้โดยตรงเลยค่ะหรือสามารถสั่งช่องทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วอย่างนี้ผลตอบรับที่พี่ได้เป็นไงบ้างครับ เราก็จะขายได้ดีในช่วงเทศกาลนะคะ อย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยขายจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ โอ้โหแสดงว่าผลิตไม่ทัน ใช่ค่ะ มีเท่าไหร่คือขายหมดเลย แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยประมาณ 5,000 ผืนต่อวันนะคะ ผมว่า 5,000 ผืนนี่เยอะมากนะ ใช่ พี่แคร์ ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยเหมือนคนจะนิยมกันมากเลยค่ะ ครับ โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ แล้วอย่างนี้ปีใหม่อะไร ได้หมดค่ะปีใหม่งานบวชงานวัดขึ้นบ้านใหม่ เราบริการหมดเลยค่ะ ครบวงจรด้วยค่ะ ผมสงสัยอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ที่มีส่วนในช่วยส่งเสริมไหมครับ โครงการซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะคะ มีส่วนช่วยอย่างมากเลยค่ะ อืม ก็คือเหมือนทำให้ประชาชนหรือคนทั่วไปเนี่ย ครับ จากเดิมเนี่ยอาจจะไม่รู้จักหรือมองข้ามผ้าขาวม้าไปเนี่ย ครับ เขาได้มารู้จักแล้วก็คิดถึงผ้าขาวม้ามากขึ้น เหมือนว่าเขาตื่นที่จะมาใช้ผ้าขาวม้าแล้วก็อยากมาทำความรู้จักผ้าขาวม้าแล้วก็นำไปใช้งานหรือเป็นของฝากได้เลยค่ะ ผมคิดว่าถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมาก ซอฟต์พาวเวอร์ส่งผลดีมากเลยค่ะของช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ ๆ แล้วอย่างนี้ที่พี่ทำผ้าขาวม้าขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาหรืออะไรไหมครับพี่ ค่ะตอนนี้ผ้าขาวม้าเรานะคะก็คือถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยนอกจากกำลังการผลิตเราเนี่ยจะไม่เพียงพอก็เนื่องจากด้วยส่วนของแรงงานเองนะคะ ที่ตอนนี้ก็เหมือนว่าในปัจจุบันเนี่ยคนหนุ่มสาวหรือกระทั่งเด็กจบใหม่อะไรเงี้ยค่ะงานทอผ้าเนี่ยค่อนข้างจะเป็นงานเทคนิค ครับ แล้วก็ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคาดหวังจากแรงงานของในชุมชนที่มีอยู่ เพื่อที่จะได้มาตอบโจทย์แล้วก็เติมตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็แรงงานชาวบ้านตำบลคูบัว จังหวัดราชบุรีค่ะ แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ ใช่ สา ค่ะ มารถเข้ามาทำงาน ทำได้เพราะว่าเรามี ได้ ใช่เรามีหลายแผนกเราจัดงานให้เหมาะกับประเภทนั้นๆค่ะ แล้วเป้าหมายในอนาคตที่วางไว้ว่ายังไงบ้างครับ เป้าหมายในอนาคตของบริษัทพอซับนะคะ เราอยากเป็นอาณาจักรของผ้าขาวม้าที่ยิ่งใหญ่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทยค่ะตามตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย เพราะว่าเราต้องการตอบสนอง แล้วก็ต้องการยกระดับผ้าขาวม้าไทย ให้เป็นที่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงทั่วโลกเลยค่ะ อะไรคือหมัดเด็ดของ Core Sub Trading ครับ หมัดเด็ดของเรานะคะ1เรามีความหลากหลายของผ้าขาวม้า เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีสีและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีและที่สำคัญเลยนะคะ เรามีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานในราคาและคุณภาพของโรงงานเลยค่ะ ผ้าขาวม้าภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เพิ่มโอกาส เพิ่มมูลค่า ผ้าขาวม้า Core Sub Trading